คลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ